ณะที่ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนสร้างเซอร์ไพรส์คนทั้งโลกด้วยการไปปรากฏตัวในเวทีประชุมแชงกรีลาไดอะล็อกที่สิงคโปร์โดยไม่แจ้งล่วงหน้าซึ่งการประชุมครั้งนี้มีผู้นำฝ่ายกลาโหมจากหลายชาติมหาอำนาจเข้าร่วมโดยเซเลนสกี้เรียกร้องขอความช่วยเหลือด้านอาวุธเพิ่มเติมและเชิญชวนผู้นำชาติต่างๆเข้าร่วมการประชุมสุดยอดสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์ในเดือนนี้ล่าสุดเซเลนสกี้ปรากฏตัวอยู่ในประเทศฟิลิปปินส์แล้วส่วนสถานการณ์ในประเทศยูเครนรัสเซียได้เปิดปฏิบัติการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนขนาดใหญ่ต่อโรงงานพลังงานยูเครนซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันเสาร์โดยอูเครเนโกบริษัทพลังงานแห่งชาติของยูเครนผู้ดูแลโครงข่ายไฟฟ้าเผยว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานได้รับความเสียหายใน5ภูมิภาคทั่วประเทศต่อมากระทรวงกลาโหมรัสเซียได้ยืนยันการโจมตีดังกล่าวพร้อมเน้นย้ำว่าการโจมตีมุ่งเป้าไปที่สิ่งอำนวยความสะดวกของยูเครนที่สนับสนุนปฏิบัติการทางทหารเท่านั้นไม่ใช่พลเรือนต่อมาอูเครเนโกประกาศว่าจะดำเนินการขึ้นภาษีไฟฟ้าผู้บริโภค 60% เพื่อช่วยสนับสนุนการซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของประเทศภายหลังการโจมตีทางอากาศของรัสเซียหลังจากรัสเซียเริ่มมุ่งโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนในฤดูใบไม้ร่วงปี 2565 เพื่อตอบโต้ยูเครนระเบิดสะพานไครเมียของรัสเซียและการโจมตีได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโดยกระทรวงกลาโหมรัสเซียอ้างว่าการโจมตีนั้นเกิดขึ้นเพื่อตอบโต้ที่ยูเครนโจมตีคลังน้ำมันและโรงกลั่นจากข้อมูลของอูเครเนโกการขึ้นค่าไฟฟ้าได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีของยูเครนโดยภาษีใหม่จะอยู่ที่ 4.32 ฮริฟเนียหรือ 3.92 บาทต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเพิ่มขึ้นจากอัตราภาษีเดิมที่ 2.64 ฮริฟเนียและจะมีผลบังคับใช้จนถึงวันที่ 30 เมษายนปีหน้าตามการประมาณการของทางการหลังจากการขึ้นภาษีผู้บริโภคจะต้องจ่ายเงินค่าไฟเฉลี่ยที่เพิ่มขึ้นประมาณ 285 ฮริฟเนียหรือราว 260 บาทต่อเดือนนายเจอร์แมน กาลูเชนโกรัฐมนตรีพลังงานยูเครนกล่าวในแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์ว่ามาตรการดังกล่าวเป็นเรื่องที่ยากลำบากแต่จำเป็นเพื่อให้ระบบไฟฟ้าทำงานได้ต่อไปและยูเครนกำลังอยู่ในการฟื้นฟูครั้งใหญ่ซึ่งต้องใช้ความพยายามและเงินทุนมหาศาลโดยหน่วยงานได้ดำเนินการซ่อมแซมโรงงานผลิตไฟฟ้าเพื่อให้จ่ายไฟได้ตามปกติแต่ก็คาดว่าการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานจะดำเนินต่อไปกาลูเชนโกกล่าวเพิ่มเติมว่าระดับภาษีก่อนหน้านี้ครอบคลุมเพียง1 ใน 3ของค่าไฟฟ้าที่แท้จริงและรัฐบาลจะไม่สามารถที่จะรักษาอัตราภาษีดังกล่าวไว้ได้เนื่องจากขนาดของความเสียหายต่อโรงไฟฟ้าส่วนครัวเรือนที่ไม่สามารถจ่ายราคาใหม่ได้จะยังคงได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐก่อนหน้านี้กาลูเชนโกประเมินว่าความสูญเสียจากการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนโดยรัสเซียอยู่ที่มากกว่า1,000 ล้านดอลลาร์ขณะที่ดมิทรี คูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศยูเครนกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าการโจมตีของรัสเซียได้ทำลายระบบไฟฟ้าครึ่งหนึ่งของประเทศขณะที่อเล็กซี คูเชนเรนโกอดีตรัฐมนตรีกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศระบุตัวเลขที่สูงกว่านั้นโดยกล่าวเมื่อปลายเดือนพฤษภาคมว่าประมาณ 90% ของกำลังการผลิตไฟฟ้านั้นเสียหายล่าสุดกองทัพรัสเซียกำลังรุกคืบอย่างหนักในพื้นที่ชาชอฟยาโดยยึดหมู่บ้านคาลินินนาทางตอนเหนือของชาชอฟยาทั้งนี้จูเลียนเลฟเก้นักวิเคราะห์หนังสือพิมพ์บิลของเยอรมันเผยว่าทหารยูเครนที่ขาดแคลนอาวุธอย่างหนักกำลังยกพวกหนีออกจากที่ตั้งโดยกองทหารรัสเซียสามารถข้ามคลองเข้ามาได้อย่างง่ายๆโดยไม่มีสิ่งกีดขวางจากกองทัพยูเครนเนื่องจากมีกำลังพลน้อยมากในสนามเปราะที่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้เข้าถึงหมู่บ้านโซโกทางตะวันตกของอัฟดิฟกาและหากไม่มีกระสุนเพียงพอแน่นอนว่ากองกำลังยูเครนต้องประสบกับความสูญเสียและล่าถอยออกมาในที่สุดก่อนหน้านี้เรฟเกตได้ชี้ให้เห็นว่าถึงความสำเร็จของกองกำลังรัสเซียในทิศทางอัฟดิฟกานั้นด้วยการใช้ระเบิดทางอากาศ FAB-500 และโดรนอย่างมีประสิทธิภาพซึ่งช่วยเปิดทางในฐานที่มั่นของศัตรูซึ่งนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้ใช้ปืนใหญ่และการบินอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อครอบคลุมปฏิบัติการโจมตีนอกจากนี้ผู้เชี่ยวชาญยังเชื่อว่าการจัดหาอาวุธจากตะวันตกจะไม่สามารถช่วยกองกำลังของเคียฟได้เนื่องจากกองทัพยูเครนไม่มีทหารตามจำนวนที่ต้องการชูเรียต เรฟเก้มั่นใจว่าเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรบยูเครนจะถูกบังคับให้ระดมพลเพิ่มอีกประมาณ 250,000 คน
มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ